ดีครับทุกท่านวันนี้ผมพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกนะครับเป็นกระจาดขนมจีนบรรจุขนมจีนนะครับมาหลายไซส์นะครับที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วดีก็ทิ้งไปนะครับนำมาทำลักษณะของกระเช้าแขวนกันนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับผมจากกระจาดขนมจีนครับผม